you to a place not very far from here. ลูกค้าทุกท่านนะคะก็ขอต้อนรับสู่โคต้ายุค90ปีนะคะก็ครั้งนี้นะคะก็จะเป็นเรียกว่าโดนเทลแผนนะคะซึ่งก็เหมือนสปาโดจริงๆเราจะอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะก็ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าดีมากนะคะก็วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาแล้วก็ให้ความสำคัญกับการตระหนักในการโปรโมทสินโดนของเรานะคะเพราะว่าหลังจากที่ลูกค้าวันนี้ได้ความรู้กลับไปนะคะรอบที่แล้วนะคะลูกค้าทุกคนก็รู้สึกมั่นใจเวลามีปัญหาเนี่ยก็สามารถแต่เองได้ในต้นได้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องจัดครั้งถัดไปให้ลูกค้าตลอดนะคะก็ยังไงวันนี้นะคะก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านได้ความรู้กลับไปเยอะๆนะคะแล้วก็มีอะไรพวกเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมตลอดนะคะตอนนี้ของเราก็มีการขยายโรงซ่อมโดรนออกมาแล้วนะคะก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจค่ะแล้วก็ในการสต็อกอะไหล่ของโดรนเนี่ยเราก็พร้อมเต็มที่เหมือนกันนะคะก็ยังไงที่มีอะไรสามารถติดชมได้ตลอดเวลานะคะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้วันนี้ได้ความรู้กันไปเยอะๆค่ะขอบคุณลูกค้าก็สามารถเริ่มถอดฝาครอบมอเตอร์ก่อนนะครับทั้ง4แขนนะครับของพวกโดน T20P หรือว่าโดน40นะครับ50นะครับอันนี้ถอดฝาครอบที่เป็นฟองน้ำก่อนนะครับที่ยังไม่มีช่างประกบเนาะนะครับเดี๋ยวหาช่างให้ประกบอีกคนเดี๋ยวก็เฉลี่ยช่างไปนะครับก็2 ลำก็